สดีค่ะกลับมาพบกับฝนนะคะในช่องสวนอุ่นดินค่ะและคลิปนี้นะคะฝนก็จะพาเพื่อนๆมาดูซินโกเนียมสายหลุดนะคะเพราะว่าซินโกเนียมทั้ง3ชนิดนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นไหลขาวไหลชมพูไหลเหลืองนะคะก็จะมีปัญหากับเพื่อนๆหลายๆคนเลยนะคะที่เลี้ยงแล้วเขาชอบหลุดเขียวหลุดเผือกนะคะฝนก็เลยจะมาแบ่งปันนะคะวิธีการเลี้ยงแต่ละตัวนะคะว่าฝนเลี้ยงแบบไหนแล้วก็เลี้ยงยังไงได้ยังไงนะคะเลี้ยงยังไงได้ผลแบบไหนนะคะเอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะได้นำไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้นำไปปรับใช้นะคะและก่อนที่จะไปชมคลิปนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องสวนอุ่นดินไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆสาระดีๆที่ฝนนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเรานะคะมาเริ่มกันที่เงินไหลมาด่างชมพูเลยนะคะตัวนี้นะคะเป็นเงินไหลมาด่างชมพูที่ฝนเพิ่งทำคลิปไปนะคะเมื่อก่อนหน้านี้ซึ่งจะแนะนำเรื่องปุ๋ยนะคะปุ๋ยเกล็ดที่ใช้ในการเพิ่มสีของเขานะคะทำให้สีของเขาเนี่ยสดแล้วก็ชัดขึ้นนะคะแต่ว่าวันนี้ฝนจะมาลงดีเทลนะคะในการเลี้ยงเขานะคะเพื่อนๆก็คือต้นนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นตัวด่างอยู่แล้วนะแล้วก็เขาหลุดเขียวมานะคะฝนก็นำยอดที่เขียวของเขานะคะมาปลูกค่ะพอปลูกเสร็จแล้วนะคะฝนก็นำเขาไปไว้ในพื้นที่ที่ได้รับแสงแดดนะคะในตอนเช้าเป็นแดดอ่อนๆนะคะแล้วเขานะคะก็ออกใบใหม่มาที่มีด่างกระจายนะคะเล็กๆน้อยๆปลายๆนะคะจนใบล่าสุดนะคะที่ฝนทำไปนะคะตอนที่ทำคลิปไปก็คือเป็นใบนี้นะคะซึ่งเขาเนี่ยมีด่างชมพูนะคะที่ชัดขึ้นมากๆเลยโดยปกตินะคะคนที่เลี้ยงเงินไหลมาด่างชมพูนะคะเขานิยมที่จะเลี้ยงไว้ในพื้นที่ร่มนะคะร่มเลยแหละให้ได้รับแสงที่น้อยมากๆนะคะเพื่อที่จะให้เขานะคะมีสีชมพูที่สดได้นานนะคะฝนก็เลยนำเขานะคะทดลองดูว่าเนี่ยเราเลี้ยงแสงแล้วเขาได้สีชมพูเยอะออกมาแบบนี้แล้วถ้าเรานะคะย้ายเขาไปไว้ในพื้นที่ร่มนะคะจะเป็นยังไงต่อนะคะฝนก็เลยย้ายเขานะคะไปไว้ในพื้นที่ร่มนะอันนี้นะคะ2ใบนี้ก็เป็นใบที่เพิ่งออกใหม่นะคะหลังจากที่ย้ายไปไว้ที่พื้นที่ร่มค่ะ2ใบใหม่นี้นะคะที่ออกมาก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะเขาก็มีด่างกระจายนะคะปลายอยู่ที่ใบเขานะคะและกระถางนี้นะคะฝนก็จะนำกลับไปไว้ในพื้นที่ที่ได้รับแสงแดดตอนเช้าเหมือนเดิมนะคะเพื่อที่จะดูหลอดใหม่ของเขาค่ะว่าแสงมีผลต่อสีด่างของเขาหรือเปล่านะคะว่าอันนี้ก็เป็นเพียงแค่การทดลองเนาะของฝนนะคะเพราะว่าฝนนะคะสังเกตจากต้นเล็กๆนะคะที่วางอยู่ข้างหน้าเพื่อนๆเนี่ยต้นเล็กๆพวกนี้นะคะก็เกิดจากการวางข้อนะคะเป็นข้อของเงินไหลมาด่างค่ะแต่ว่าเป็นใบที่หลุดเขียวนะคะเป็นข้อที่หลุดเขียวแล้วทั้งนั้นเลยนะคะทั้งหมดเลย4กระถางนี้และฝนนะคะก็นำกระถางเล็กๆพวกนี้นะคะวางไว้ตรงที่รับแสงแดดในตอนเช้านะคะเป็นแดดอ่อนๆเหมือนกันกับกระถางนี้เลยค่ะตอนแรกๆและทุกวันนี้นะคะเขาก็ยังได้รับแสงในตอนเช้านะคะคือฝนไม่ได้ย้ายมาไว้ในที่ร่มย้ายเฉพาะกระถางใหญ่นะคะที่ย้ายมาไว้ในที่ร่มซึ่งใบของเขาก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นค่ะก็ติดด่างเยอะสวยงามดีนะคะฝนก็เลยคิดว่าจะนำกระถางนี้แหละกลับไปไว้ที่ได้รับแสงแดดตอนเช้านะคะแล้วก็จะเพิ่มเป็นการถ้าไม่รดปุ๋ยเกล็ดเหมือนเดิมนะคะก็จะฉีดพ่นปุ๋ยเกล็ดทางใบเลยค่ะเพื่อที่จะดูว่าเขานะคะจะคงสภาพสีชมพูได้นานขนาดไหนนะคะและนี่นะคะก็เป็นผลการทดลองในการเลี้ยงเงินไหลมาด่างชมพูของฝนนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปเลยนะคะตัวต่อไปนะคะก็คือตัวนี้ค่ะเงินไหลมาด่างขาวนะคะซึ่งเงินไหลมาด่างขาวนะคะเรานะข้อแนะนำในการเลี้ยงนะคะเราควรให้เขาได้รับเลี้ยงในพื้นที่ที่ได้รับแสงนะคะฝนก็ตั้งไว้ด้วยกันกับเจ้าพวกนี้ละค่ะก็คือได้รับแสงแดดในตอนเช้าข้อดีของเขานะคะที่ฝนสังเกตได้นะคะจากการทดลองก็คือใบฝนรู้สึกว่าใบของเขานะคะหนา
แล้วก็จะมีความยับหน่อยนะคะ จะรู้สึกว่าเขายับหน่อยแล้วก็หนาค่ะ สีขาวนะคะก็สีที่ด่างขาวนะคะก็เห็นได้ชัดเจนขึ้นนะคะ แต่ว่าเท่าที่เพื่อนๆเห็นนะคะนี่ฝนรู้สึกว่าด่างของเขาจะกระจายเพราะว่าต้นนี้ของฝนนะคะยังไม่เคยมีด่างแบบนี้เลยนะคะตั้งแต่เลี้ยงมานะคะยังไม่เคยมีด่างแบบเนี้ยเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นด่างประมาณนี้นะคะปื้นๆกระจายก็อย่างประมาณนี้ยังไงก็ยังมีปื้นๆนะคะแบบนี้ตลอดเลยแต่ว่าด่างที่แบบเป็นแบบนี้ค่ะก็เพิ่งมีหลังจากที่ฝนปรับนะคะให้เขาไปอยู่ในพื้นที่ที่ได้รับแสงแดดในตอนเช้าๆนะคะได้รับแดดได้รับแดดบ้างนะคะก็ออกใบใหม่นะคะมาเป็นแบบนี้ค่ะและหลอดนะคะที่กำลังแทงใหม่ก็ฝนดูนะคะจากลายของหลอดนะก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับ2ใบนี้นะคะนี่นะคะก็เป็นผลการทดลองวางต้นเงินไหลมาด่างขาวนะคะไว้ตรงพื้นที่ที่ได้รับแสงแดดนะคะได้รับแสงแดดในช่วงเวลาหนึ่งนะคะไม่ได้รับทั้งวันนะคะได้รับแสงแดดอ่อนๆในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นนะคะก็ทำให้ใบของเขานะคะมีเป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นนี้เลยค่ะฝนชอบนะคะแบบนี้เพราะว่าใบเขาจะยับนิดนึงคล้ายๆกับโมฮิโต้เลยค่ะแล้วก็มีความหนาขึ้นนะคะในความรู้สึกฝนแต่ว่าถ้าเลี้ยงในพื้นที่ร่มนะคะฝนเคยเลี้ยงเงินไหลมาด่างขาวในพื้นที่ร่มนะคะเขาจะมีพื้นที่สีเขียวเยอะนะเขาจะมีพื้นที่สีเขียวเยอะนะคะถ้าไม่เขียวก็เผือกเลยค่ะเผือกเยอะประมาณนี้นะคะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่เลี้ยงเงินไหลมาด่างขาวนะคะแล้วเขาหลุดเป็นใบเผือกนะคะก็ให้เพื่อนๆตัดใบเผือกทิ้งไปได้เลยค่ะแล้วก็มาไล่ตาใหม่นะคะรอดูว่าตาที่เขาเกิดมาใหม่จากข้อเดิมนะคะเป็นยังไงจะออกมาด่างอีกไหมนะคะแต่ว่าถ้าเป็นหลุดเขียวนะคะเพื่อนๆก็ตัดมาเหมือนกันค่ะแล้วก็นำมาวางข้อได้นะคะเพราะว่าเห็นไหมคะอย่างเงินไหลมาด่างชมพูเนี่ยฝนก็นำจากใบเขียวนะคะที่เป็นต้นด่างนั่นแหละแต่ว่าหลุดเขียวนะคะมาวางข้อใหม่นะคะเขาก็ออกเป็นใบด่างกลับมาเหมือนเดิมนะคะแล้วตัวสุดท้ายที่วันนี้จะมาแบ่งปันนะคะก็คือตัวนี้ค่ะเงินไหลมาด่างเหลืองนะคะเงินไหลมาด่างเหลืองนะคะฝนก็นำเขาไปไว้ในพื้นที่ที่ได้รับแสงแดดตอนเช้าไว้ด้วยกันกับพวกนี้เลยข้อดีนะคะก็คือใบของเขานะคะจะหนาขึ้นแล้วก็มี texture ของความยับนิดนะคะแต่ข้อเสียก็คือสีด่างเหลืองนะคะซีดเร็วมากค่ะฉะนั้นนะคะฝนก็เลยย้ายต้นเงินไหลมาด่างเหลืองนะคะมาไว้ในพื้นที่ร่มลำไรนะคะได้รับแสงเล็กน้อยได้รับแสงนั่นแหละใบที่เขาออกมาใหม่นะคะก็คงสีเหลืองสดไว้ได้ดีพอสมควรนะคะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอันรู้เลยว่าเงินไหลมาด่างเหลืองนะคะเราควรจะเลี้ยงไว้ในพื้นที่ร่มนะคะให้ได้รับแสงบ้างนะคะแต่ว่าคือไม่ควรเลี้ยงให้โดนแดดนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยก็จะสีซีดเร็วนะคะก็จะออกเป็นสีเหลืองนวลครีมแบบนี้นะคะซึ่งจะคล้ายๆกับสีของเงินไหลมาด่างขาวนะคะปัจจัยอื่นๆนะคะอย่างเช่นปุ๋ยฝนจะใส่ให้เขาเหมือนกันหมดนะคะแล้วก็รดน้ำเหมือนกันหมดแต่สิ่งที่จะต่างกันนะคะมีแค่เพียงแสงนะคะปริมาณแสงที่ให้เขาได้รับเท่านั้นนะคะทั้ง3ตัวนี้ที่ฝนทดลองดูและนี่นะคะก็เป็นผลการทดลองนะคะที่ฝนทดลองนำต้นเงินไหลมาทั้ง3นี้นะคะไปลองเลี้ยงตามจุดต่างๆว่าเขาได้ผลออกมาเป็นแบบไหนไม่ว่าจะเงินไหลมาด่างขาวด่างชมพูหรือว่าด่างเหลืองนะคะเพื่อนๆก็ลองนำวิธีของฝนนะคะไปปรับใช้ดูก็ได้ค่ะแล้วได้ผลยังไงนะคะก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะอย่าลืมกดติดตามช่องสวนอุ่นดินไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปอัปเดตนะคะที่ฝนจะมาอัปเดตในหลายๆคลิปนะคะที่ฝนทดลองไว้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ